ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนกำลังเผชิญความหนาวเย็นนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาเลยก็คือเรื่องของพายุที่ก่อตัวอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ครับแล้วก็ทำให้ฟิลิปปินส์นั้นเกิดความเสียหายอย่างหนักนะครับในรอบปีมีผู้ที่เสียชีวิตจากอิทธิพลของพายุไคตัสกว่า 30 คนนะครับพายุนี้กำลังจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยส่วนจะกระทบอย่างไรบ้างนะครับพูดคุยกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคุณวันชัย ศักดิ์อุดมชัยสวัสดีครับท่านอธิบดีครับครับสวัสดีครับแล้วเวลานี้ทิศทางของพายุลูกนี้เป็นยังไงบ้างครับพายุตัวนี้อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางของทางล่างนะครับกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกนะครับเราคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศมาเลเซียตอนกลางนะครับก็คงประมาณวันที่24ธันวาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นผลจากแบนเมฆที่เข้ามาก่อนก็คือวันที่23ได้ทำให้เกิดฝนตกหนักอาจจะมีหนักบ้างในบางพื้นที่ของจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสนะครับแล้วเมื่อขึ้นลงอันดามันต้องแก้บริการแล้วฝนจะตามไปตกหนักบริเวณจังหวัดสตูลได้อีกฝนที่เราประเมินไว้ตั้งแต่ระดับกี่มิลขึ้นไปครับในพื้นที่ตรงนี้สามารถมีฝนได้ตั้งแต่หนักถึงหนักมากก็คือตั้งแต่35มิลขึ้นไปจนมากกว่า100มิลในบางเวลานะครับหลายพื้นที่ในภาคใต้สถานการณ์น้ำท่วมอาจจะยังไม่ค่อยคลี่คลายดีครับพายุที่อิทธิพลของที่จะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำรอบนี้นี่จะมาช่วยซ้ำเติมทำให้สถานการณ์นั้นอาจจะต้องหนักใจขึ้นพื้นที่ที่จะต้องรับผลกระทบคือปัตตานียะลาธิวาสซึ่งพื้นที่น่าห่วงก็คือยะลากับปัตตานีนะครับซึ่งเนื่องจากในลุ่มน้ำปัตตานีเองน้ำก็ยังคงค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็คือลมทะเลแรงการระบายน้ำจากแม่น้ำปัตตานีออกสู่ทะเลก็เป็นไปได้ด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นผลตัวนี้อาจจะทำให้เกิดลักษณะน้ำท่วมในพื้นที่ของปัตตานีของยะลาได้อีกนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเผชิญกับน้ำท่วมนะครับแล้วก็ภาคใต้เนี่ยก็คืออิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเหมือนกันหย่อมความกดอากาศต่ำจากพายุลูกนี้จะส่งผลเหมือนกับปีที่ผ่านมาไหมครับปีนี้อาจจะไม่ส่งผลเท่าปีที่ผ่านมาเพราะว่าปีนี้ตัวนี้เราคาดว่าจะขึ้นฝั่งประเทศมาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบก็จะอยู่ทางตอนล่างสุดของประเทศไทยนะครับความกว้างหรือพื้นที่ที่รับผลกระทบก็จะลดลงไปครับพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เสียหายน่าจะอยู่ในประเทศมาเลเซียครับพื้นที่ภาคใต้จะเบาใจได้หลังจากวันไหนครับสำหรับกรณีนี้ก็คงจะหลังจากประมาณก่อนปีใหม่นะครับก็คือวันที่ 25 ไปแล้วนะครับพื้นที่ภาคใต้ก็จะพ้นจากกรณีของพายุหรือจากความกดอากาศที่เกิดที่อ่อนตัวกับพายุตัวนี้ครับฤดูฝนของทางภาคใต้ใกล้สิ้นสุดแล้วหรือยังครับก็โดยปกติแล้วก็จะใกล้สุดลงแล้วนะครับเพราะปกติฤดูฝนนี่เราจะมีถึงประมาณกลางเดือนเท่านั้นกลางเดือนธันวาคมเป็นหลักนะครับมกรานี่ส่วนใหญ่ก็ลดลงแล้วเนื่องจากอากาศเย็นและแห้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝนก็ตอนนี้ก็จะลดไปครับจากการติดตามหรือว่าภาพรวมในปีนี้ฝนในภาคใต้เป็นยังไงบ้างครับฝนดีหรือว่าฝนไม่คือถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยถือว่ามากครับเพราะว่าที่ผ่านมาคือต้นปีเนี่ยภาคใต้ก็ฝนเยอะกลางปีฝนก็ยังคงมีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปลายปีก็มีฝนค่อนข้างจะมากในช่วงที่ผ่านมาเรื่องปีนี้ภาคใต้มีฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับจบกัน